เอาไม่ใช่ตากข้าวนะครับนี่นะครับราคาปิวนะครับ เอาผ้าไปมุงไว้ครับครึ่งหลังครับนี่ก็หลังนี้ก็หมดเลยครับเหลืออยู่5 แผ่น หลังนู้นก็เหลืออยู่ผมเห็นอยู่นี่ก็2 แผ่นนะครับ หลังนู้นก็โอ้ครึ่งโครงครับครึ่งโครงหลังคา